แบรนด์สินค้าลักชัวรี่กลายมาเป็นสัญลักษณ์แสดงออกถึงตัวตนของใครหลายคนทีเดียวนะคะและหนึ่งในแบรนด์ที่ถือว่ามีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและมูลค่าแบรนด์เพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลกก็คือCartierนั่นเองค่ะเอพิโซดแรกของทีเด็ด Behind the Brand นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Cartier ให้มากขึ้นนะคะว่าเขาทำอย่างไรจึงสามารถยกระดับตัวเองจาก Local Brand กลายเป็นแบรนด์สินค้าหรูที่คนทั่วโลกยอมรับรวมถึง DNA ของความคิดสร้างสรรค์ภายใต้คอนเซ็ปต์ Never Copy Only Create ค่ะCartier ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลกในช่วงปี 2021 และ 2022 ที่ผ่านมานะคะซึ่งมูลค่าแบรนด์ของเขาเพิ่มขึ้นถึง 88% มาเป็นกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นประมาณ 350,000 ล้านบาทด้วยกันนี่เป็นข้อมูลจากทาง Kantar Brands ในปี 2022 นะคะขณะที่ข้อมูลจาก World's Most Valuable Brands ของทาง Forbes นะคะก็จัดอันดับให้ Cartier เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับที่ 56 ของโลกด้วยมูลค่า 12,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาดูจุดเริ่มต้นของCartierกันนะคะซึ่งต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1847 เลยนะคะหรือว่า 177 ปีก่อนค่ะตอนนั้นเนี่ยCartierเป็นร้านเครื่องประดับเล็กๆอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือหลุยส์ ฟรังซัว Cartier เป็นเจเนอเรชันที่ 1ก่อนจะส่งไม้ต่อให้กับลูกชายของเขาก็คืออัลเฟรด Cartier เป็นเจเนอเรชันที่ 2 นั่นเองค่ะในช่วงแรกนะคะเครื่องประดับที่Cartierวางจำหน่ายเนี่ยก็เป็นสินค้าที่หลายคนคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนหรือว่าอัญมณีต่างๆนะคะซึ่งในยุคนั้นเขาเน้นที่จะขายให้กับขุนนางในประเทศก่อนที่3พี่น้องตระกูลCartierซึ่งเป็นลูกชายของทางอัลเฟรดก็คือเป็นเจเนอเรชันที่ 3จะเข้ามารับช่วงต่อแล้วก็ผลักดันให้Cartierกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกนั่นเอง3พี่น้องที่ว่าจำชื่อให้ดีค่ะเพราะว่าเราจะพูดถึงเขามากขึ้นคนแรกก็คือหลุยส์คนที่2ก็คือเพียร์และอีกคนหนึ่งก็คือจากนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็น3บุคคลสำคัญในเจเนอเรชันที่3ของCartierที่ทำให้วันนี้เรารู้จักCartierมากขึ้นCartierเองค่ะค่อยๆขยาย Product ของตัวเองนะคะแล้วก็เพิ่มเครื่องประดับที่หลากหลายมากขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือนาฬิกาข้อมือค่ะที่กลายมาเป็นหนึ่งในสินค้ายอดนิยมของแบรนด์Cartierคำถามคือทำไมร้านเครื่องประดับมาทำนาฬิกาจุดเริ่มต้นเลยนะคะของการออกแบบนาฬิกาCartierเนี่ยเกิดจากการที่อัลเบโต ซานโตส ดูมองคุ้นไหมคะคนนี้เขาเป็นนักบินชาวบราซิลค่ะเขาเดินทางมาเยี่ยมเยียนหลุยส์Cartierซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 3 ในปี 1904 แล้วก็บ่นนะคะบอกกับหลุยส์แบบนี้บอกว่าการใช้นาฬิกาแบบพกพาระหว่างที่ขับเครื่องบินเนี่ยไม่สะดวกเอาซะเลยหลุยส์Cartierก็เลยออกแบบนาฬิกาข้อมือที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาลักษณะแบนเรียบให้กับเพื่อนของเขาโดยเฉพาะเลยนะคะและยังเป็นนาฬิกาข้อมือสำหรับนักบินเรือนแรกของโลกที่มีชื่อว่า Santos de Cartier ค่ะซึ่ง Santos ก็คือชื่อของเพื่อนนักบินที่มาบ่นให้เขาฟังนั่นเองค่ะการเติบโตของCartierภายใต้การดูแลของ3พี่น้องเจเนอเรชันที่ 3 ของCartierก็คือหลุยส์ เพียร์แล้วก็จากนั้นถือว่าดำเนินมาได้อย่างดีทีเดียวค่ะและมี1มอตโต้นะคะที่ยังถูกใช้มาอย่างต่อเนื่องอีกหลายปีก็คือ Never Copy Only Create นะคะพูดง่ายก็คือไม่มีการเลียนแบบมีแต่สร้างสิ่งใหม่เท่านั้นสิ่งที่ตอกย้ำมอตโต้นี้ก็คือเรื่องราวในอดีตของCartierค่ะหลายคนอาจจะไม่เคยทราบนะคะว่าCartierเนี่ยเคยแบ่งโรงออกแบบและโรงผลิตออกเป็น2โรงด้วยกันโรงแรกนะคะเขาไว้สำหรับการออกแบบเครื่องประดับที่ทันสมัยแต่ว่าอีกโรงหนึ่งน่าสนใจค่ะเป็นการออกแบบแล้วก็ผลิตเครื่องประดับสำหรับราชวงศ์โดยเฉพาะและสิ่งที่Cartierทำในการแบ่งแยกโรงผลิตออกมา2โรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญและเป็นฐานรากที่ทำให้Cartierกลายเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ทำไมร้านเครื่องประดับเล็กๆในประเทศฝรั่งเศสถึงกลายมาเป็น global brand สินค้า luxury หรูที่ทั่วโลกยอมรับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อเกือบ200 ปีก่อนอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่าจุดตั้งต้นจากร้านเครื่องประดับเล็กๆวันนี้คาเทียนะคะมีร้านค้าทั้งหมด200แห่งกระจายอยู่กว่า60ประเทศทั่วโลกนะคะและจุดตั้งต้นของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มยุคหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสค่ะเรื่องราวของคาเทียถูกบอกเล่าผ่านหนังสือที่ชื่อว่า The Cartiers: The Untold Story of the Family Behind the Jewelry Empire ผ่านทายาทรุ่นที่ 6 ของเขาค่ะที่ชื่อว่า Francesca Cartier Brickell ซึ่งเขาเองใช้เวลาเดินทางรอบโลกเลยนะคะเพื่อค้นหาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับต้นตระกูลของเขาก่อนจะกลั่นกรองออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ถูกบอกเล่าผ่านเรื่องราวของคน4เจเนอเรชันนะคะเริ่มตั้งแต่ผู้ก่อตั้งก็คือหลุยส์ฟรองซัวคาเทียต่อเนื่องมายันเจเนอเรชันที่2คือลูกชายของเขาอัลเฟรดคาเทียแล้วก็ส่งต่อมายังเจเนอเรชันที่3พี่น้องนะคะที่ชื่อว่าลุยส์คาเทียซึ่งคนนี้มีวิสัยทัศน์ในการออกแบบแล้วก็คิดค้นเรื่องเครื่องประดับที่ล้ำสมัยในยุคนั้นค่ะส่วนคนที่2เพียร์คาเทียถือว่าเป็นคนที่พาแบรนด์คาเทียไปปักธงบนถนน Fifth Avenue ณมหานครนิวยอร์กได้สำเร็จนะคะและคนที่3ก็คือจัคคาเทียค่ะเป็นคนที่เดินทางไปยังอินเดียข้ามมหาสมุทรไปเลยนะคะแล้วก็ช่วยให้คาเทียเนี่ยเข้าถึงอัญมณีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของจิวเวลรี่แล้วก็เครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นทับทิมมรกตและไพลินซึ่งมีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็เป็นที่มาของการออกแบบคอลเลกชันที่ชื่อว่า Tutti Frutti ของคาเทียนั่นเองที่มีสีสันสวยงามมากๆเชื่อว่าใครเป็นแฟนคาเทียน่าจะคุ้นกันดีค่ะแล้วถึงเจเนอเรชันที่3แบบนี้ถ้าใครหลายคนพอคุ้นนะคะว่ารุ่นที่1สร้างรุ่นที่2ต่อยอดรุ่นที่3ทำลายต้องบอกว่าคำนี้ใช้ไม่ได้เลยกับตระกูลคาเทียเพราะว่าเขายังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแล้วก็ขยายอาณาจักรคาเทียได้จากรุ่นสู่รุ่นจริงๆส่วนเจเนอเรชันที่4นะคะที่รับหน้าที่สานต่อของตระกูลคาเทียก็คือชองจักคาเทียนั่นเองค่ะชองจักคาเทียนะคะถือว่าเป็นทายาทรุ่นสุดท้ายที่บริหารแบรนด์คาเทียในฐานะธุรกิจของครอบครัวนะคะก่อนที่สาขาที่สำคัญ3แห่งของคาเทียซึ่งตั้งอยู่ใน3มหานครก็คือนิวยอร์กปารีสแล้วก็ลอนดอนนั้นจะถูกขายออกไปให้กับเจ้าของคนใหม่ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญของคาเทียเมื่อแต่ละสาขาถูกบริหารงานโดยเจ้าของแบรนด์ต่างกันนะคะดูเหมือนว่ายุคหลังๆคาเทียก็วิ่งไปคนละทิศละทางพอสมควรค่ะอาจจะมีความร่วมมือระหว่างสาขากันบ้างแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีชิ้นงานบางชิ้นงานที่ยังแชร์ร่วมกันอยู่นั่นก็คือกำไลข้อมือรุ่นเลิฟและนาฬิกาข้อมือรุ่นแทงนั่นเองค่ะถ้าพูดถึงคอลเลกชันเลิฟนะคะรุ่นแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในปี 1969 ตอนนั้นทราบไหมคะว่าราคาเนี่ยอยู่แค่$250เท่านั้นเองถามว่าทำไมถึงพูดว่าแค่250เพราะว่าวันนี้ค่ะราคากำไรข้อมือรุ่นเลิฟนะคะเริ่มต้นประมาณ$5,000หรือ 180,000 บาทแล้วแพงกว่ายุคที่เริ่มต้นเนี่ย20 เท่าตัวทีเดียวค่ะและรุ่นที่แพงที่สุดของกำไลข้อมือรุ่นเลิฟราคาก็ป่าเข้าไปราวๆกว่า$60,000หรือกว่า2 ล้านบาทแล้วค่ะแต่การแยกทางของคาเทียก็เป็นช่วงเวลาไม่นานนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะช่วงที่แบรนด์คาเทียแยกออกจากกันโรเบิร์ตฮอคค่ะก็ร่วมกับนักลงทุนอีกจำนวนหนึ่งตัดสินใจที่จะซื้อคาเทีย3สาขาที่ถูกแยกออกไปกลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งภายใต้ชื่อที่ชื่อว่าเลอมัสคาเทียค่ะแล้วก็กำหนดให้คาเทียปารีสกลายมาเป็นศูนย์กลางการออกแบบของแบรนด์ในท้ายที่สุดมาดูกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ของคาเทียกันดีกว่านะคะว่าเขาทำอย่างไรต้องบอกว่ามีหลายมิติที่น่าสนใจแล้วก็มีรายละเอียดที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกก็คือส่วนของที่ตั้งของสาขาก่อนนะคะไมเคิล บูมเบิร์กเขาเคยกล่าวไว้ค่ะบอกว่าหลังจากทำงานอย่างหนักสิ่งที่จะกำหนดความสำเร็จก็คือการอยู่ถูกที่
และถูกเวลานะคะซึ่งเรื่องนี้ดูเหมือนจะจริงเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Branding Nerd นะคะมองว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Cartier ประสบความสำเร็จได้ในฐานะแบรนด์ระดับโลกเนี่ยก็มาจากการพาตัวเองไปอยู่ใน3โลเคชันที่สำคัญที่สุดของโลกแฟชั่นค่ะไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กปารีสหรือว่าลอนดอนก็ตามมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละพื้นที่ Cartier เข้าไปทำแบรนด์ได้จากจุดตั้งต้นอย่างไรเริ่มต้นจากปารีสก่อนเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของแบรนด์ Cartier ย้อนกลับไปในปี 1898 ค่ะหลังจากที่หลุยส์ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 3 เข้าไปช่วยคุณพ่อของเขาคืออัลเฟรดซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 2 บริหารงานที่ Cartier สาขาปารีสนะคะเขาก็เริ่มย้ายที่ตั้งของร้านที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟลกชิพสโตร์ของ Cartier เลยนะคะย้ายไปที่13 Rue de la Paix ซึ่งอยู่ตรงกลางของถนนที่คึกครื้นมากที่สุดแห่งหนึ่งของปารีสเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟชั่น Capital of the World ค่ะแล้วก็ที่ตั้งดังกล่าวยังคงเป็นที่ตั้งของร้าน Cartier มาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยถัดมาค่ะเราพาไปดูที่ลอนดอนกันบ้างนะคะซึ่งถือว่าเป็นการเปิดสาขาต่างประเทศครั้งแรกของแบรนด์ Cartier เลยค่ะอยู่ได้ไม่นานเขาก็มีชื่อเสียงที่เมืองผู้ดีอังกฤษแล้วก็ในปี 1909 Cartier ก็เลยตัดสินใจย้ายร้านจากถนนดิลเบอริงตันไปที่ถนนนิวบอร์นซึ่งอยู่ใกล้กับพระราชวังเซนต์เจมส์ด้วยค่ะและที่นั่นก็ยังคงเป็นแฟลกชิพสโตร์ของ Cartier ที่ลอนดอนมาจนถึงปัจจุบันนี้จำน้องคนเล็กของเจเนอเรชันที่ 3 ที่ชื่อว่าจาร์ค Cartier ได้ไหมคะคนนี้แหละค่ะที่เขาเข้ามาบริหาร Cartier สาขาลอนดอนนะคะซึ่งเขาเข้ามาดูแลตั้งแต่ช่วงปี 1920 ช่วงเวลานั้นค่ะอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในอังกฤษนะคะโดยเฉพาะชนชั้นสูงที่ใกล้ชิดกับราชวงศ์แล้วก็ยังเป็นการตอบโจทย์สำหรับหญิงสาววัยรุ่นที่ชอบสวมใส่อัญมณีและเครื่องประดับอีกด้วยจาร์คเองนะคะถือว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านอัญมณีมากที่สุดใน3พี่น้องรุ่นที่3นะคะในขณะที่ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่าความเชี่ยวชาญและซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยแหละที่ทำให้Cartierได้รับความนิยมอย่างมากและเขาเองก็คือตัวของจาร์คเนี่ยมักจะเดินทางไปยังอ่าวเปอร์เซียซึ่งเป็นประเทศบาห์เรนในปัจจุบันนะคะรวมถึงเดินทางไปศรีลังกาไปอินเดียด้วยไปบ่อยครั้งทีเดียวถามว่าไปทำไมเขาจะไปเลือกหาไข่มุกแล้วก็อัญมณีคุณภาพสูงที่สามารถนำมาใส่ในเครื่องประดับของCartierได้นั่นเองค่ะที่น่าสนใจก็คือแบรนด์Cartierไม่ได้รับความนิยมเฉพาะคนทั่วไปเท่านั้นนะคะแต่ว่าได้รับความนิยมต่อเนื่องในหมู่ราชวงศ์ของอังกฤษด้วยจนได้รับการยอมรับจาก King Edward ที่ 7 แห่งราชวงศ์อังกฤษค่ะโดยท่านบอกว่า Jeweler of Kings and King of Jewelers นะคะถือว่ายกCartierขึ้นมาให้อยู่ระดับบนของอุตสาหกรรมแฟชั่นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะCartierยังคงได้รับความนิยมจากราชวงศ์อยู่เสมอเลยอย่างเช่นการออกงานของเจ้าหญิงไดอาน่าในปี 1997 หรือแม้แต่งานแต่งงานของทางเมแกนกับเจ้าชายแฮร์รี่เมื่อปี 2018 ก็มีแบรนด์Cartierเข้าไปอยู่ในพิธีนั้นด้วยค่ะมาต่อกันที่แฟลกชิพสโตร์แห่งที่ 3 นะคะก็คือที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทำให้Cartierมีบทบาทมากขึ้นในวงการสินค้าหรูค่ะการตั้งสาขาที่นิวยอร์กเนี่ยเป็นแนวคิดของเพียร์นะคะซึ่งเขาเป็นรุ่นที่ 3 แล้วก็เป็นพี่น้องคนกลางนะคะของพี่น้องทั้ง 3 คนของหลุยส์แล้วก็จาร์คนั่นเองค่ะเพียร์เขาบอกแบบนี้บอกว่าต้องไปตั้งสาขาที่นิวยอร์กเพราะตอนนั้นนะคะที่สหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กเองมีคนร่ำรวยเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งทางฟรานเชสกาที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขาเคยเขียนไว้ในเว็บไซต์ Insider ในปี 1916 ด้วยนะคะว่าเพียร์Cartierเนี่ยนำสร้อยไข่มุกที่เขาเชื่อว่าเป็นสร้อยที่มีราคาแพงที่สุดในเวลานั้นไปแขวนโชว์ไว้ที่Cartierสาขานิวยอร์กค่ะแล้วก็บังเอิญไปต้องตาต้องใจหญิงสาวคนหนึ่งวัย 31 ปีนะคะเธอชื่อว่าเมซี่แพลนนะคะ
เธอเป็นภรรยาคนที่2ของมอร์ตันแพลนต์มหาเศรษฐีชาวสหรัฐอเมริกาค่ะเมื่อหญิงสาวกับอัญมณีต้องตากันสิ่งที่ผู้เป็นสามีจะทำได้ก็น่าจะเป็นการซื้อให้เธอถูกไหมคะและหลังจากนั้นทางเพียเองเขาก็รู้ค่ะเขารู้ว่าตัวสามีคือมอร์ตันแพลนต์เนี่ยนะคะเขากำลังจะขายแมนชั่นของเขาที่อยู่บริเวณหัวมุมถนน Fifth Avenue แล้วก็ 52 Street นะคะเพราะว่าตอนนั้นเริ่มสูญเสียความสงบจากการเป็นที่อยู่อาศัยเริ่มมีการค้าขายเพิ่มมากขึ้นเพียก็เลยยื่นข้อเสนอแบบนี้ค่ะบอกว่าแลกเปลี่ยนกันไหมล่ะสร้อยไข่มุกมูลค่า$1 ล้านสหรัฐในเวลานั้นนะคะหรือคิดเป็นประมาณ$24 ล้านสหรัฐในปัจจุบันกับแมนชั่นตรง Fifth Avenue และคุณคิดว่าสามีที่ภรรยาของเขาหลงรักสร้อยไข่มุกจะทำยังไงคำตอบก็คือยอมแลกในท้ายที่สุดนะคะแมนชั่นดังกล่าวก็เลยกลายมาเป็นแฟลกชิพสโตร์ของคาเทียที่นิวยอร์กจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะการเปิดสาขาที่นิวยอร์กไม่ได้ทำให้คาร์เทียกลายเป็นสินค้าแบรนด์หรูระดับโลกเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นการเปิดประตูให้กับคาร์เทียได้มีโอกาสเชื่อมโยงแล้วก็ทำความรู้จักกับบรรดาเหล่ามหาเศรษฐีด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เพียร์เขาตัดสินใจแต่งงานกับเอลมารัมซี่ลูกสาวของมหาเศรษฐีชาวสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะนอกจากเรื่องของ place นะคะหรือว่าสถานที่ตั้ง flagship store ที่สำคัญของ Cartier ไม่ว่าจะเป็นปารีสลอนดอนแล้วก็นิวยอร์กแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Cartier ประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือเรื่องของ people นั่นเองนะคะเขาเองนำแบรนด์ตัวเองไปผูกไว้กับบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับในหลากหลายวงการทีเดียวค่ะเริ่มจากราชาป๊อปอาร์ตอย่างแอนดี้วอร์ฮอลนะคะเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าผมไม่ได้สวมนาฬิการุ่นแท้งเพื่อใช้ดูเวลาจริงๆแล้วผมไม่เคยดูเวลาจากมันเลยด้วยซ้ำผมใส่มันเพราะมันคือนาฬิกาที่ควรค่าแก่การใส่ขณะที่อลิซาเบธ เทเลอร์ เกรซ เคลลี่ แองเจลิน่า โจลี่หรือว่าแอน ทัตเวย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะหนึ่งในกลุ่มดาราที่สวมใส่เครื่องประดับของคาร์เทียในงานพรมแดงนอกจากนั้นบางส่วนของเครื่องประดับแบรนด์คาร์เทียนะคะยังถูกทายอินอยู่ในภาพยนตร์อย่างเช่น The Son of the Sea ในปี 1926 The Great Gatsby ในปี 1974 หรือว่า Ocean's 8 ในปี 2018 ค่ะเพียร์คาร์เทียทายาทรุ่นที่ 3 เคยกล่าวเอาไว้นะคะบอกว่าเครื่องประดับที่มีดีไซน์คลาสสิกผสมผสานด้วยอัญมณีเลอค่าจะยังคงเป็นตัวแทนของความสวยงามอยู่เสมอเครื่องประดับเหล่านี้จะถูกหยิบมาสวมใส่ได้เสมอและจะยังได้รับการชื่นชมไม่ต่างจากวันแรกที่ทำขึ้นมาไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีก25 ปีก็ตามสถานะของคาร์เทียในวันนี้ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของ Richemont Group เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนหน้านี้คาร์เทียอยู่ภายใต้บริษัทแม่ที่ชื่อว่า Van Damme Luxury Group ค่ะและหลังจากนั้นนะคะทางด้านของ Richemont เองก็ตัดสินใจไปถือหุ้นใหญ่ใน Van Damme Luxury Group ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยนะคะกลายเป็นเจ้าของคาร์เทียโดยปริยายRichemont Group เนี่ยนะคะเป็นบริษัทโฮลดิ้งสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ค่ะที่ลงทุนในแบรนด์สินค้าหรูหลากหลายแบรนด์ทีเดียวและถ้าย้อนไปดูผลประกอบการในปี 2022-2023 นะคะพบว่า Richemont เนี่ยสามารถทำยอดขายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ทีเดียวนะคะเติบโตมา 19% หรือราว 21,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากสินค้าแต่ละแบรนด์ในเครือค่ะหนึ่งในนั้นก็คือการเติบโตของคาร์เทียที่โตได้ถึง 6,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะบทความที่ชื่อว่า How Cartier Strategy Made It the King of Luxury Jewelers ที่เขียนโดยเทฟฟีอัลลันโซวิเคราะห์การเติบโตของคาร์เทียในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะว่าจริงๆแล้วมีประมาณสัก 3 กลยุทธ์หลักๆค่ะที่ทำให้คาร์เทียกลับมาโดดเด่นแล้วก็กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าแบรนด์เพิ่มขึ้นสูงที่สุดในโลกอย่างแรกเลยนะคะก็คือการอาศัยช่วงเวลาท่ามกลางโควิด -19 ค่ะคาร์เทียตัดสินใจรีโนเวทร้านต่างๆของคาร์เทีย
ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตอกย้ำการที่ผลงานแต่ละชิ้นของคาเทียจะแตกต่างออกไปด้วยการใช้ช่างฝีมือในการทำขึ้นมากลยุทธ์ที่2นะคะก็คือเรื่องของ place ที่เราคุยให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วนั่นเองนะคะการมี flagship store ทั้งที่ปารีสที่ลอนดอนแล้วก็ที่นิวยอร์กทำให้คาเทียกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัยแต่คาเทียไม่หยุดแค่นั้นค่ะหลังจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนคาเทียตัดสินใจที่จะขยายช่องทางการขายมายังช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้ขยายฐานลูกค้าของคาเทียได้กว้างมากขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังพยายามเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับช่องทางออนไลน์อีกด้วยมีการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบการขายออนไลน์ในจีนซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าสำคัญของคาเทียในช่วงที่ผ่านมาส่วนกลยุทธ์สุดท้ายค่ะกลยุทธ์ที่3นะคะก็คือการปรับราคาสินค้าใครที่มีโอกาสได้เดินเข้าช็อปคาเทียลองไปถามราคาสินค้าแล้วเว้นไปสัก6เดือนถึง8เดือนดูนะคะคุณจะรู้เลยว่าราคาไม่เหมือนเดิมค่ะมีการขยับขึ้นราคาสินค้าในตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะสิ่งสำคัญเลยก็มาจากการรักษาคุณภาพของแบรนด์แล้วก็ของการผลิตของคาเทียที่ทำมาได้โดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเครื่องประดับหลายชิ้นก็กลายมาเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนด้วยค่ะไม่ใช่แค่เป็นเครื่องประดับเพียงอย่างเดียวเพราะว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาด้วยและนั่นก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่คาเทียใช้โดยเฉพาะบางสินค้าที่เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยค่ะแม้ว่าคาเทียในวันนี้จะไม่ได้บริหารโดยต้นตระกูลของคาเทียเหมือนที่ทำมาตลอด 3-4 รุ่นแรกแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่า 3-4 รุ่นนั้นเป็นการสร้างรากฐานที่สำคัญให้คาเทียเองสามารถที่จะออกแบบชิ้นงานที่ยังคงเป็นที่นิยมในปัจจุบันและยังมีคุณค่าจนถึงทุกวันนี้อย่างกำไลข้อมือรุ่น Love นะคะหรือว่า Cartier Love Bracelet ค่ะได้รับการออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาตั้งแต่ปี 1969 แล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทีเดียวเช่นเดียวกับนาฬิการุ่นแท้งค่ะซึ่งออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาตั้งแต่ปี 1917 โดยหลุยส์คาเทียทายาทรุ่นที่ 3 นะคะซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจจากรถถังเรโนลแล้วก็รถนั้นเนี่ยถูกใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ก่อนที่คาเทียแท้งจะกลายมาเป็นนาฬิการุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่สร้างชื่อเสียงให้กับคาเทียอย่างมากก็คือกำไลข้อมือคาเทียตุตตี้ฟรุตตี้นะคะซึ่งถูกประมูลไปด้วยมูลค่าสูงถึง$1,300,000 สหรัฐเมื่อปี 2020 ค่ะสูงกว่าราคาที่ประเมินกันไว้ก่อนหน้าที่$800,000 สหรัฐอย่างมากทีเดียวนะคะและนั่นคือทีเด็ดของคาเทียนะคะแบรนด์ที่อยู่กับคนทั่วโลกมาแล้วถึงเกือบ180 ปีและสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคาเทียก็คือ DNA ของเขาค่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกคือความคิดสร้างสรรค์ที่เขาตั้งใจรังสรรค์ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันภายใต้มอตโต้ที่คุ้นเคยกันดี Never Copy Only Create ค่ะอย่างที่2ก็คือการอยู่ถูกที่ถูกเวลาเหมือนที่ไมเคิล บลูมเบิร์กบอกไว้เลยนะคะการที่เขามี flagship store ถึง 3 แห่งบนถนนแห่งแฟชั่นก็ทำให้เขาเป็นแบรนด์ระดับโลกได้อย่างสิ้นสงสัยไม่ว่าจะเป็นที่เมืองปารีสของฝรั่งเศสกรุงลอนดอนของอังกฤษหรือแม้แต่ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาและสุดท้ายนะคะก็คือการปรับตัวอยู่เสมอค่ะอย่างที่เราทราบกันดีว่าคาเทียเริ่มมีลูกค้าที่เป็นคนชั้นสูงหรือว่าราชวงศ์ตั้งแต่ช่วงกลางของการทำธุรกิจแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นเขายังขยายฐานลูกค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่องรวมถึงการเปิดตลาดใหม่ๆไม่ใช่แค่สโตร์แบบเดิมแต่หมายถึงออนไลน์สโตร์ด้วยและนี่ก็คือทีเด็ดของคาเทีย Behind the Brand ที่เราอยากมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ